วันนี้ยายก็จะมาทำหมูคริสต์มาสนะคะหมูกรอบหรือเฟรชกับสไตล์หมูชิ้นนี้นะคะอยู่ที่2 โล 8กับ2 โลนะคะเขาให้มาแล้วเขาก็จะบั้งมาให้เราแล้วนะคะแต่ยายก็จะต้องมาบั้งอีกเพื่อที่จะให้ตรงหนังหมูเนี่ยค่ะเขาแยกออกจากกันถ้าเขาไม่แยกออกจากกันนะคะจะไม่กรอบนี่ค่ะต้องบั้งนะแล้วก็สังเกตให้จิ้มเนื้อหนังหมูดูนะคะว่าหนังหมูนี่แข็งไหมถ้าแข็งความกรอบเขายิ่งจะเยอะนะคะแล้วก็จะเลือกเอาแข็งหน่อยแล้วก็บั้งอีกทางหนึ่งค่ะให้ครบทางคือให้นี่ค่ะไม่ให้เขาลงเนื้อนะให้เขาอยู่แค่ช่วงหนังช่วงมันนี่แหละค่ะยายจะเลือกตัวที่มีมันหน่อยนะเพราะว่าถ้าไม่มีมันก็จะแห้งไปค่ะยายก็จะจับยกอย่างนี้เลยแล้วก็บั้งจะง่ายนะคะนี่ค่ะทำไปค่ะจนครบคือช่วงยิ่งตรงกลางเนี้ยยิ่งต้องให้เขาแยกออกจากกันนะคะไม่งั้นมันจะติดกันเป็นแพรแล้วหนังจะไม่กรอบหมูตัวนี้นะคะหมูส่วนนี้ยายก็จะมาทำแหนมได้ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าไม่ใช่ช่วงคริสต์มาสยายก็จะเอาหั่นหนังออกแล้วก็เอาเนื้อมาบดทำแหนมค่ะแล้วก็ทำชาบูเนื้อเขาก็จะสวยนะคะนี่ค่ะสวยมากก็จะเป็นแบบนี้ยายก็จะเลือกเอาแบบมีหนังเยอะหน่อยล้างมือก่อนจากนั้นเราก็จะมาทาเกลือค่ะนี่ค่ะเราก็จะโรยเกลือไปเลยนะคะนี่ค่ะยายก็จะเอาเข้าเตาอบนะคะ160 องศาแต่ก่อนที่ยายจะเอาเข้านะคะยายก็จะคว่ำเนื้อลงเอาเกลือโรยค่ะนี่ค่ะแล้วก็รสดีนี่ค่ะเดี๋ยวใช้อโรมารสดีเดนมาร์กพริกไทยค่ะยายก็จะใช้น้ำนะคะ1 ลิตรเทให้ท่วมหนังหมูค่ะมันเหมือนเป็นการต้มหนังหมูนั่นเองนะคะนี่ค่ะแล้วเราเก็บไว้ทำซอสได้ด้วยก่อนที่ยายจะเอาเข้าเตาอบนะคะยายขออธิบายให้ฟังนิดนึงว่ายายจะอบคว่ำหนังลงเนี่ย160 องศา20 นาทีจากนั้นก็จะกลับหนังขึ้นนะคะแล้วอบครั้งที่2รอบที่2เนี่ย180 องศา1 ชั่วโมงเต็มเอาออกมานะคะเทน้ำจากเนื้อออกเทน้ำจากถาดออกนะคะเอาไว้ทำซอสเอาเข้าเตาอบรอบที่3จะใช้ไฟย่างข้างบนนะคะนั่นก็คือ250 องศา15 นาทีหรือกริลนะคะระบบย่างเขาจะมีให้นะคะเสร็จแล้วเอาออกมารอสัก15 นาทีนะคะค่อยตัดหลังจากที่เนื้อเสร็จcomplete แล้วนะคะเรียบร้อยหมดแล้วอย่าตัดเนื้อเด็ดขาดนะคะห้ามหั่นเนื้อเลยให้เก็บไว้ 15-20 นาทีก่อนที่จะเสิร์ฟนั่นแหละค่ะเอาไปเข้าเตาอบ160 องศา20 นาทีค่ะรอบแรกนี่ค่ะ160 องศามาเลยค่ะกลับเนื้อมาเตาอย่าร้อน 160
180ไฟ1 ชั่วโมงนะคะนี่ค่ะ1 ชั่วโมงค่ะอีก1 นาทีก็จะครบ1 ชั่วโมงแล้วนะคะยายก็จะเอาออกมาแล้วก็เพิ่มไฟเป็นกริลนะคะเป็นย่างนะคะส่วนน้ำเนี่ยยายจะเทออกเอาไว้ทำซอสนะคะรอบที่ 315 นาทีค่ะ250นี่ค่ะไฟย่างข้างบนนะคะต้องระวังนะคะโอ้ยตายแล้วนี่ค่ะอย่าพอแล้วค่ะโอ้ยร้อนมากๆเลยเดี๋ยวจะปิดแล้วนะคะเดี๋ยวค่ะอีก1 นาทีโอ้นี่ค่ะเสร็จแล้วก็จะได้หมูกรอบนะคะหลังจาก15 นาทีผ่านไปถ้ายังไม่กรอบก็เพิ่มไฟไปอีกค่ะเพิ่มเวลาไปอีกไม่ใช่เพิ่มไฟค่ะเพิ่มเวลาไปอีกนะคะจนกว่าหมูเราจะกรอบกินไปไทยหลังสวัสดีค่ะมาค่ะมากินส้มตำโจ๊ะโจ๊ะส้มตำซาดิสกับยายหมูกรอบนะคะที่เหลือจากกินกันตอนกลางวันกับแฟนยายนะคะอันนี้ก็ใช่ผักก็จะมีด้วยค่ะเรดี้หอมกระหล่ำม่วงผักรวมนะคะสลัดรวมแล้วก็ลำมูโย่ผักบุ้งมาค่ะมากินกันแล้วก็มีกุ้งต้มยายชอบกินกุ้งมาค่ะโอ้ยส้มตำซาดิสอีกเหมือนเดิมอืมโอ้กรอบนี่ค่ะยายก็จะกินอย่างนี้มาค่ะมากินด้วยกันมื้อเส้นขนมจีนเนี่ยอย่างยาว
เผ็ดเผ็ดนะโอ้ยมะนาวช่วงนี้ไวรัสก็ระบาดนะคะที่เดนมาร์กเขาก็กลับมาใส่แมสกันอีกรอบหนึ่งแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะฉีดวัคซีนเข็มที่ 3ให้พวกยายหรือเปล่านะคะกรอบไม่เผ็ดนะคะกรอบหมูเดนมาร์กไม่แพงนะคะ
โอ้ยต้นหอม หินเหมือนกันค่ะ เผ็ด คือถ้าหลังคริสต์มาสไปแล้ว พวกยายก็จะกินของเหลืออย่างนี้แหละค่ะ มีเป็ด มีอะไรเหลือ และคลิปต่อไปเดี๋ยวยายจะทำเมนูคริสต์มาสให้ดูนะคะ อืม อร่อยกุ้งด้วย รู้สึกจะเบื่อหมูกรอบพักนี้ อืม ธีมคริสต์มาส วันนี้หมูกรอบยายกรอบไม่กรอบสนิทเพราะว่าหนังหมูอ่อน อืม
คือมันจะต้องเป็นหนังหมูแข็งๆตอนที่ยายซื้อมามันยังมีความเหนียวอยู่นิดนึงอ่าแล้วเจอกับยายได้ไหมคะร่ำรวยทุกคนนะคะยายไม่ทิ้งนะเดี๋ยวเอาไปเข้าตู้เย็นค่ะอันนี้ก็กินได้